สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับผม GM Million ช่อง Want to T ยินดีต้อนรับสู่คลิปแรกของ How to GM GM ต้องรู้อะไรบ้างอันเนื่องมาจากหัวข้อ GM นั้นมันเป็นหัวข้อที่ใหญ่มากประกอบไปด้วยความรู้ที่มันลึกแล้วก็หลากหลายดังนั้นผมเนี่ยจึงตัดสินใจที่จะแบ่งออกเป็นหลายๆคลิปสำหรับวันนี้เนี่ยคลิปแรกของ How to GM ผมจะขอกล่าวโดยภาพรวมก่อนว่าGM ใน TRPG นั้นมันมีหน้าที่อย่างไรควรจะมีทัศนคติอย่างไรต้องรู้และต้องทำอะไรบ้างหลังจากที่เรารู้แล้วเนี่ยผมจะขอกล่าวถึงในหัวข้อหลักของ TRPG ที่เราต้องรู้ก่อนเริ่มเล่นในฐานะ GM ว่ามันคืออะไรโอเคครับเรามาเริ่มกันเลย GM ใน TRPG นั้นมีหน้าที่อย่างไร GM หรือ Game Masterมีชื่อเรียกที่หลากหลายต่างๆกันตามแต่ TRPG ที่เราเล่นแต่หลักใหญ่แล้วมีหน้าที่เหมือนกันนั่นก็คือคนสร้างและควบคุม TRPG ที่เราเล่นกันคอยถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆให้แก่เพลเยอร์หากทุกท่านไม่เข้าใจว่า TRPG คืออะไรสามารถกดดูได้ที่ลิงก์ใต้คำบรรยายนะครับหากจะบอกว่า TRPG คือการร่วมกันสร้างเรื่องราวร่วมกันเขียนหนังสือนิยายขึ้นมาสักเล่มหนึ่งโดยตัวเพลเยอร์และ GM นิยายเรื่องนี้เหล่าเพลเยอร์คงเปรียบดังบทบรรยายทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวละครหลักและ GM คือบทบรรยายอื่นๆนอกเหนือจากนั้นทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัวร้ายมอนสเตอร์ NPC หรือโรคและหลักการเวทมนต์ต่างๆหากผมจะกล่าวถึงมันในแบบที่ผมใช้ประจำแล้วก็เราอยู่ในทุกรอยยิ้มของคนที่คุณพบเจออยู่ในทุกน้ำตาของ NPC ที่รังรินอยู่ในทุกใบไม้ที่ร่วงหล่นในทุกหยดน้ำที่รวมกันเป็นสายน้ำใหญ่เมื่อคุณมองเข้าไปในทุกสิ่งคุณจะเห็นเราเมื่อคุณมองขึ้นไปในยามราตรีอันมืดมิดอันเต็มไปด้วยท้องฟ้าที่ส่องประกายคุณจะเห็นเราคือ GMจากที่กล่าวไปทุกท่านก็พอจะเห็นภาพได้คร่าวๆว่า GM คืออะไรเราไม่ใช่กรรมการในการแข่งขันกีฬาที่คอยดูแค่ว่าใครทำผิดกฎหรือเปล่าเราเป็นตัวร้ายในเนื้อเรื่องเช่นเดียวกับที่เราเป็นเพื่อนพระเอกเราเป็นมอนสเตอร์เช่นเดียวกับที่เราเป็นครอบครัวของผู้กล้าดังนั้น GM จึงไม่ใช่ศัตรูของผู้เล่นหากแต่จริงๆแล้ว GM เป็นฝั่งเดียวกันกับผู้เล่นต่างหากชัยชนะของผู้เล่นคือชัยชนะของ GM และชัยชนะนั้นก็คือความสนุกของทุกคนบนโต๊ะรวมถึงตัว GM เองด้วย GM ต้องทำอะไรบ้างอย่างแรกผมคิดว่าผมคงไม่จำเป็นต้องบอกแต่สิ่งแรกที่ GM ต้องทำก็คือการรู้กฎของ TRPG ที่เราต้องการจะเล่นซึ่งกฎส่วนใหญ่นั้นเป็นภาษาอังกฤษดังนั้นการอ่านภาษาอังกฤษได้นั้นจึงค่อนข้างจำเป็นอย่างที่2 GM ต้องเตรียมโครงสร้างและเนื้อเรื่องสำหรับเล่นกันสำหรับการเตรียมโครงสร้างนั้นมาจากประสบการณ์และการศึกษาของผมเองตัวผมเนี่ยจะขอกล่าวในคลิปถัดไปส่วนเรื่องของการเขียนเนื้อเรื่องนั้นต้องใช้ความรู้ของนักเขียนซึ่งมีเนื้อหาค่อนข้างมากเลยจะขอแยกคลิปกันกับส่วนโครงสร้างนะครับอย่างที่3หลังจากที่เราเตรียมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องสร้างมันขึ้นมาหากเป็นบนโต๊ะเราอาจจะปริ้นรูปหรือเริ่มที่จะเพ้นมินิเอเจอร์ต่างๆหากเป็นออนไลน์เราก็ต้องทำ VTT ซึ่งจะเป็นส่วนของการใช้งานและการเขียนโปรแกรมซึ่งผมเนี่ยจะทำมันขึ้นมาและจัดให้มันอยู่ในหมวดโปรแกรมนะครับอย่างที่4การรันแคมเปญโดยใช้ทั้งหมดทั้งมวลที่เราเตรียมมาหลักใหญ่แล้วเราจะใช้ทักษะการแสดงที่ผมกล่าวไปแล้วในคลิป How to Roleplay และทริคต่างๆนั้นผมจะขอกล่าวต่อไปในหมวด Tip and Trick ในอนาคตนะครับเอาล่ะสำหรับคลิปนี้เรามาดูกันเถอะว่า TRPG เราต้องรู้อะไรหลักๆบ้างเราถึงจะเริ่มเล่นมันได้การอ่านรูบุ๊กแน่นอนว่าก่อนที่ผมจะเสียเงินซื้ออะไรสักอย่างผมคงจะต้องศึกษามันก่อนอยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงโดยหลักๆแล้วผมจะหาคลิปตาม YouTube ดูไม่ว่าจะเป็นคลิปการอธิบายกฎหรือท
ที่เขาเล่นกันให้ดูจริงๆและหลังจากนั้นผมก็จะไปหาหนังสือตัวอย่างที่ทาง TRPG ได้ทำแจกไว้ให้คนได้ดาวน์โหลดไปอ่านให้เขาได้เข้าใจคร่าวๆเกี่ยวกับ TRPG ของเขาและลองเล่นดูดังนั้นหาก TRPG ไหนได้ทำการแจกไว้ผมแนะนำให้ไปอ่านอย่างละเอียดและลองเล่นดูก่อนนะครับอย่างไรก็ตามก็ใช่ว่าทุก TRPG จะทำหนังสือแจกและใช่ว่าทุก TRPG จะมีคลิปใน YouTube ให้พวกเราดูดังนั้นหากทุกท่านมีเวลาทุกท่านสามารถติดต่อไปที่ร้านบอร์ดเกมที่มี TRPG นั้นๆที่คุณสนใจแล้วลองนัดเวลาที่จะเข้าไปลองเล่นไปลองให้เขารันเล่นกันดูทุกท่านอาจจะเข้าไปลองได้ไม่ว่าจะเป็นร้าน Legendary War Game Golden Goblin Battlefield Bangkok หรือร้าน Iron Force เป็นต้นเอาล่ะเมื่อทุกท่านทำการตัดสินใจซื้อหนังสือ Rule Book หรือบางทีอาจจะเรียกว่า Call Rule Book หรือ Player Handbook หรืออะไรก็แล้วแต่มันคือหนังสือที่เขียนกฎวิธีการเล่น TRPG นั้นๆอยู่อย่างแรกเลยที่ผมจะทำก็คือผมจะกวาดตาผ่านๆในสารบัญและเลื่อนดูหนังสือคร่าวๆตั้งแต่หน้าแรกจนไปถึงหน้าสุดท้ายเพราะเนื่องจาก TRPG นั้นมีความหลากหลายมากๆดังนั้นผมจึงอยากที่จะจำแนกก่อนคร่าวๆว่ามันเป็น TRPG ประเภทไหนหากจะให้ยกตัวอย่างก็มี TRPG ที่มีระบบการต่อสู้ที่ละเอียดอย่าง Dungeons and Dragons ระบบที่เน้นความหลากหลายในการเล่นมีกฎอย่างหลวมๆอย่าง Resus หรือระบบที่เน้นการ Improvise การเล่าเรื่องราวอย่าง Fabula Ultima เป็นต้นหลังจากรู้คร่าวๆแล้วว่ามันเป็น TRPG แนวไหนผมจะแบ่ง TRPG ออกเป็น3หมวดคือหมวดสร้างตัวละครหมวด Role Play และหมวด Combat หมวดสร้างตัวละครเนี่ยผมก็จะดูว่ามันมี 1. ระบบตัวละครเกมนี้พิเศษยังไง 2. ค่าสเตตัสไหนบ้างสื่อถึงอะไรสกิลไหนบ้างทำอะไรได้โดยผมเนี่ยจะไม่ได้ลงลึกถึงการคำนวณในการอ่านครั้งแรกและข้อสุดท้ายข้อ 3. จะอัพเวลตัวละครของเรายังไงหมวดต่อไป Role Play ผมจะแบ่งออกเป็น4ข้อหลักก็คือข้อ 1. มีข้อกำหนดในการ Role Play ไหมเช่นถ้าเราเล่น TRPG Fabula Ultima เราจะเล่นเป็นคนชั่วหรืออยู่ฝ่ายตัวร้ายไม่ได้ขณะที่เราเล่น Lancer เราก็ต้องเล่นเป็นคนขับหุ่นยนต์เป็นต้นข้อ 2. กฎการทอยเช็คระหว่างการโรลเพลย์และมันมีความยากมาตรฐานบอกมาหรือเปล่าข้อ 3. มีกฎพิเศษสำหรับการโรลเพลย์ไหมหรือมีกฎสำหรับการจัดการเรื่องการ improvise หรือไม่ข้อ 4. กฎสำหรับการดาวน์ไทม์หรือก็คือช่วงเวลาพักผ่อนของพวกเราเนี่ยมันเป็นยังไงจากนั้นผมก็จะไปดูหมวด Combat หลักๆที่ผมดูก็คือข้อ 1. เราจะคิด Turn หรือก็คือ Initiative กันยังไงข้อ 2. มีแอคชั่นอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้ข้อ 3. เราจะโจมตียังไงเราจะทอยเช็คอะไรบ้างข้อ 4. ระบบเกมนี้มีระบบการเดินยังไงข้อ 5. ตายแล้วเราจะทำยังไงต่อจะต้องทอยเช็คอะไรหรือว่าตายแล้วตายเลยหลักๆในทุก TRPG พอได้คำตอบทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถรันได้แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นเรื่องของรายละเอียดโดยผมเนี่ยจะมานั่งดูนั่งจำแล้วก็นั่งช่วยกันงงกับกลุ่มผู้เล่นในการรันครั้งแรก พอถึงแม้ว่าตัวผมเนี่ยจะดูมันจนหมดผมก็จำมันไม่ได้อยู่ดีครับผมไม่ได้นำมันไปใช้และใช่ครับคุณได้ยินไม่ผิดหรอกการรัน TRPG หลายๆครั้งแม้ว่ามันจะเป็นหน้าที่ของ GM ในการจำกฎแต่ถึงกระนั้นเนี่ยในการรันครั้งแรกๆผมไม่คิดว่าจะมีใครที่จะจำหนังสือที่มีค่าเฉลี่ย300ถึง600หน้าได้ทั้งหมดกันหรอกครับและในการเล่นนั้นมันคงจะเป็นการเสียอารมณ์มากๆครับเล่นไปก็ต้องหยุดไปเพื่อมาเปิดดูหนังสือดูกฎไปแน่นอนว่ามันคงจะดีไม่น้อยหากผู้เล่นอ่านกฎเหมือนกันแล้วช่วยๆกันจำช่วยๆกันเล่นหากแต่ว่าเราก็ไม่สามารถหวังได้ถึงขั้นนั้น
ดังนั้นคำแนะนำของผมก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสะดุดกับกฎอะไรสักอย่างให้เราทำการยอมรับกับผู้เล่นโดยตรงว่าเราจำไม่ได้หรือว่ามันไม่มีบอกไว้นะเรื่องนี้แล้วขอผู้เล่นว่าเราจะทำการอิมพอไว้กฎออกมาก่อนโดยจะพยายามทำให้มันแฟร์ที่สุดและให้มันได้รับการอนุมัติจากผู้เล่นทุกคนหรือคนส่วนใหญ่เพื่อความลื่นไหลในการเล่นพร้อมกับบอกผู้เล่นว่าเราเนี่ยจะมาทำการหาหรือวิเคราะห์กฎที่ถูกต้องกันตอนท้ายเซสชั่นหรือเอากลับไปทำเป็นการบ้านแล้วค่อยมาบอกกันต่อในครั้งต่อๆไปในส่วนของตัวละครผู้เล่นเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์อาชีพของหรืออาวุธรวมถึงสกิลต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่ผู้เล่นต้องรับผิดชอบด้วยตัวเองเราคงไม่สามารถจำทุกสกิลของทุกอาชีพในหนังสือได้อย่างแน่นอนดังนั้นสำหรับ GM แล้วมันจึงไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยที่จะถามเพลเยอร์ว่าสกิลของคุณทำอะไรได้ครับช่วยอธิบายให้ผมฟังทีสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอบอกว่าผมเข้าใจดีว่าสังคมคนที่เล่น TRPG ในประเทศไทยนั้นไม่ได้มีมากมายนักเมื่อเทียบกับสัดส่วนของประเทศอื่นๆที่เขาเล่นกันนั่นทำให้พวกเราเนี่ยมีความลำบากในการหาโอกาสในการซื้อการลองและหาสังคมที่เหมาะสมแต่ถึงอย่างนั้นตัวผมก็ยังเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจว่าพวกเราชาว TRPG ในประเทศไทยนั้นมีสังคมที่ดีและพร้อมที่จะช่วยเหลือกันตลอดเวลามาพูดถึงสังคม TRPG ตัวผมนั้นได้รับความช่วยเหลือมากมายในด้านต่างๆและตัวผมก็ต้องการที่จะถ่ายทอดสิ่งที่ดีในการเล่น TRPG การทำคลิปลง YouTube เพื่อให้สังคมในการเล่น TRPG ของพวกเราเนี่ยได้พัฒนาตัวเองให้มันมากขึ้นได้เล่นกันอย่างสนุกสนานมากขึ้นและสุดท้ายให้ผู้เล่นใหม่ที่สนใจใน TRPG เนี่ยได้โอกาสในการเข้าถึง TRPG ที่มากขึ้นผ่านช่องทาง YouTube ของผมเหมือน One Stop Service สำหรับ GM ผู้มีประสบการณ์ทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับผมหวังว่าทุกท่านจะเต็มใจที่จะช่วยกันแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับ GM หน้าใหม่นะฮะแล้วก็ส่วน GM หน้าใหม่เนี่ยผมอยากจะบอกว่าอย่าได้กลัวนะในการเล่นในการรัน TRPG นะลองให้โอกาสกับมันดูสักครั้งหนึ่งนะฮะใครจะรู้นะว่าคุณเนี่ยอาจจะพบเจอกับความฝันของคุณเป้าหมายของคุณเหมือนกับผมเจียมวอร์มิเลียนแต่พร้อมแล้วนะฮะเราพร้อมที่จะไปลุยกันต่อนะกับคลิปต่อไป How to GM Campaign Structure ไปลุยกันเลยครับ